ทัวร์ทะเลตังวันเดย์ทริปไปเช้าเย็นกลับ790 บาทพร้อมอาหารบุฟเฟ่ตลอดทริปสนใจติดต่อ02-915-7332กับเรา elitourtravel.com ท่องเที่ยวอันดามันชื่นชมทะเลตังพบกับถ้ำมรกตสิ่งมหัศจรรย์อันซีนไทยแลนด์เกาะกระดานดื่มด่ำกับความสวยงามของธรรมชาติหาดทรายขาวน้ำทะเลใสสามารถเห็นโคมปะการังแสนสวยงามเกาะไหงน้ำทะเลใสสะอาดเหมาะกับการพักผ่อนชมวิวถ่ายรูปเกาะเชือกท่านสามารถดำน้ำตื้นดูปะการังนานาชนิดเช่นปะการังเขากวางปะการังแข็งปะการังสีอ่อนหรือดอกไม้ทะเลเป็นต้นพบกับความสมบูรณ์ของธรรมชาติในทะเลอันดามันเกาะม้าโดยรอบเกาะจะมีปะการังที่สมบูรณ์ท่านจะได้พบและใกล้ชิดกับฝูงปลาเสือและปลานีโม่เป็นจำนวนมากมาเที่ยวกับเราสิคะ